ไปหาเลยเนาะเดี๋ยวพายกสาวไม่เกี่ยแล้วครูไอ้ทางเส้นหางดงใช่ไหมเป็นหลายแฟนเนี่ยเนาะว่ากันตอนนั้นหันนี่อ่ะแฟนมันเรียกหรือเป็นแฟนครับตอนบอกวินแน่น่าจะเป็นที่สาหรือว่าไงฮะไปปิ้นมาได้จ้ามันจะไปปิ้นเลยอ่ะแต่ก็ต้องดูคุณภาพของสติ๊กเกอร์ไงว่ามันดีไหมหิวข้าวหิวข้าวมากเลยหิวข้าวมากเลยอย่างก็หิวข้าวไปกินบ้างเดี๋ยวไม่กินหน่อยนี่60ไอ้สัสก็ไปกินกับอันนั้นก็ได้มึงกินไหมเดี๋ยวไปหาร้าน30 บาทเราตั้งขาเป็นเราตั้งห้ามไม่ถ้าเกิดเราจะไปแล้วถ้าเกิดเราหาร้านเจอเราก็ปิดเราก็ไม่ต้องกินกลับบ้านไปนอนกินฟังเรื่องอ่ะ